สวัสดีค่ะ วันนี้คีราชาแนลได้นำประสบการณ์สยองที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมาฝากค่ะ โดยเรื่องราวเริ่มจากรายการวิทยุในต่างจังหวัดแห่งหนึ่งที่เคยได้ประสบการณ์เหลือเชื่อปนความสยองเคยเล่าลือกันในประมาณปีพ.ศ. 2539 เกี่ยวกับช่วงเวลานาทีประสบการณ์ช็อกจากแฟนรายการทางบ้านท่านหนึ่งค่ะในช่วงเวลาประจำของรายการก็จะมีช่วงรายการที่เกี่ยวกับประสบการณ์สยองขวัญจากแฟนรายการทางบ้านโทรมาเล่าให้ฟังในรายการค่ะแต่ทว่าในกลางดึกคืนหนึ่งทางดีเจและแฟนรายการก็จะไม่มีวันลืมเลยเพราะมีแฟนรายการผู้หญิงท่านหนึ่งโทรมาในคลื่นโทรศัพท์นั้นก็มีเสียงซ่าคลื่นแทรกและไม่ชัดเจนเธอเล่าเหตุการณ์ด้วยน้ำเสียงเรียบๆช้าๆว่าเธอทำงานเลิกดึกทุกวันเธอพูดช้ามากจนดีเจต้องพยายามกระตุ้นถามเธอต่อเรื่อยๆเธอจึงเล่าต่อว่าในช่วงเวลากลางคืนคืนหนึ่งมันดึกและมืดเหมือนเช่นทุกวันในขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านวันนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะเธอเจอมันตามเธอมาแล้วเธอก็ร้องไห้โหยหวนขนหัวลุกสะอึกสะอื้นยกใหญ่บอกดีเจว่าคืนนั้นมันฆ่าเธอทางดีเจผู้จัดรายการและแฟนรายการจากทางบ้านต่างก็ได้ยินกันหมดจนผู้ช่วยดีเจไม่อาจจะทนฟังเสียงสยองนั้นได้อีกจึงรีบวางสายจากนั้นดีเจจึงตัดเข้าช่วงรายการและใส่เพลงเปิดแทนเหตุการณ์ผ่านไปไม่นานนักตำรวจก็พบศพหญิงสาวที่ทำงานกลางคืนละแวกนั้นถูกฆ่าชิงทรัพย์สภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยหลุดลุ่ยเพราะเธอเสียชีวิตมาหลายวันและนี่ก็เป็นเหตุการณ์เรื่องเล่าเขย่าวขวัญของต่างจังหวัดทางภาคเหนือจังหวัดหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ